ในอดีตมนุษย์เลือกที่จะตั้งถิ่นฐานใกล้กับแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและทางการเกษตรตลอดจนใช้เป็นเส้นทางคมนาคมเพื่อการติดต่อกันเรียกได้ว่าสังคมมนุษย์นั้นพัฒนาไปพร้อมกับแม่น้ำการเวลาผ่านไปความสัมพันธ์ระหว่างที่ตั้งถิ่นฐานของมนุษย์และแหล่งน้ำมีการพัฒนาขยับขยายขึ้นมาสู่ฝั่งแต่อย่างไรก็ตามถึงแม้การเวลาจะผ่านไปเพียงใดก็ยังมีชุมชนหลายแห่งบนโลกที่ยังคงใช้ชีวิตอาศัยอยู่เหนือผืนน้ำมีการดำรงชีวิตหาเลี้ยงชีพกับสายน้ำมันเนิ่นนานนับตั้งแต่ยุคบรรพบุรุษซึ่งในคลิปนี้อับดุลไททูบจะขอพาทุกคนไปพบกับวิถีชีวิตคนกลางน้ำที่มีเอกลักษณ์ของการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมในมนต์เสน่ห์7หมู่บ้านท่ามกลางสายน้ำรอบโลกกันครับ 1. หมู่บ้านกลางทะเลจังหวัดพังงาบริเวณท้องทะเลกลางอ่าวพังงาด้านหน้าผาหินปูนมีเกาะเล็กๆพื้นที่ประมาณ1 ไร่เป็นที่ตั้งหมู่บ้านกลางน้ำหรือทั่วโลกรู้จักกันดีในชื่อชุมชนเกาะปันหยีที่เรียงรายไปด้วยบ้านกลางทะเลซึ่งสมาชิกในหมู่บ้านส่วนใหญ่นั้นเป็นชาวมุสลิมประกอบอาชีพชาวประมงอาศัยอยู่ในทะเลมายาวนานกว่า200 ปีโดยลักษณะของบ้านที่อยู่อาศัยจะสร้างจากไม้ยกพื้นสูงให้พ้นจากการขึ้นลงของน้ำทะเลตัวบ้านสร้างอยู่บนเสาไม้บริเวณหน้าบ้านทุกหลังจะมีทางเดินเป็นสะพานไม้หรือคอนกรีตเชื่อมต่อกันนอกจากนี้บริเวณท้ายเกาะปันหยีก็ยังมีสนามฟุตบอลลอยน้ำสุดอันซีนที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้มาสัมผัสมนต์เสน่ห์ซึ่งสนามฟุตบอลลอยน้ำนี้ทำมาจากโป๊ะพลาสติกแล้วนำมาผูกต่อกันให้แน่นเป็นรูปสนามตั้งลอยอยู่บนน้ำทะเลสีฟ้าครามเรียกได้ว่าโด่งดังสวยงามไม่แพ้เฮนนิงสวอร์สเตเดียมสนามฟุตบอลกลางทะเลของประเทศนอร์เวย์ 2. เวนิสแห่งตะวันออกบรูไนกัมปงไอเยอร์เป็นหมู่บ้านกลางน้ำที่มีอายุราว 1,500 ปีตั้งอยู่ในเขตเมืองหลวงบันดาเสรีเบกาวันมีชาวบ้านอาศัยอยู่ประมาณเกือบ 40,000 คนในอดีตราวศตวรรษที่ 14-15 กัมปงไอเยอร์เคยเป็นนครหลวงของจักรวรรดิบรูไนเป็นท่าเรือสำคัญของภูมิภาคเป็นจุดศูนย์รวมของพ่อค้าแม่ค้าจากตะวันตกจีนและประเทศเพื่อนบ้านชาวยุโรปยุคแรกๆที่เข้ามาบรูไนจึงเรียกหมู่บ้านกลางน้ำแห่งนี้ว่าเวนิสแห่งตะวันออกบ้านในกัมปงไอเยอร์กว่า 42 หมู่บ้านยุคแรกๆจะสร้างบ้านด้วยไม้มีเสาไม้ค้ำยันโดยบ้านแต่ละหลังจะเชื่อมต่อถึงกันด้วยทางเดินที่ทอดยาวแต่ในปัจจุบันมีการเปลี่ยนรูปแบบการสร้างบ้านกลางน้ำใหม่คล้ายบ้านจัดสรร2 ชั้นโดยใช้คอนกรีตแทนไม้หมู่บ้านกลางสายน้ำบรูไนแห่งนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตมัสยิดสถานที่ราชการสนามกีฬาสถานีตำรวจและสถานีดับเพลิงนอกจากนี้ก็ยังมีเรือแท็กซี่ไว้ให้เรียกใช้บริการเรียกได้ว่ากัมปงไอเยอร์มีทุกอย่างไม่ต่างกับหมู่บ้านหรือเมืองบนผืนแผ่นดินทั่วๆไป 3. หมู่บ้านใช้เท้าพายเรือเมียนมาทางตอนใต้ของรัฐฉานประเทศเมียนมาหรือพม่าในอดีตบริเวณทะเลสาบอินเลซึ่งเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของเมียนมาเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านกลางน้ำซึ่งมีชาวอินทาอาศัยอยู่ในทะเลสาบโดยมีการสร้างบ้าน2 ชั้นยกพื้นสูงปลูกแบบปักเสาไม้ลงในน้ำและมุงผนังด้วยจากบริเวณใต้ถุนบ้านทุกหลังจะใช้เป็นที่จอดเรือรอบๆบริเวณบ้านรายล้อมไปด้วยแปลงเกษตรลอยน้ำจากภูมิปัญญาดั้งเดิมซึ่งในทะเลสาบอินเลนี้ได้ชื่อว่าเป็นแหล่งปลูกมะเขือเทศลอยน้ำที่ใหญ่ที่สุดและมีรสชาติที่ดีที่สุดในเมียนมาการเดินทางในบริเวณทะเลสาบที่ต้องใช้เรือเป็นพาหนะหลักประกอบกับวิถีชีวิตการทำเกษตรแบบลอยน้ำชาวประมงท้องถิ่นที่นี่จึงขึ้นชื่อในด้านรูปแบบการพายเรือที่โดดเด่นโดยใช้เท้าซึ่งคนพายจะยืนที่ท้ายเรือด้วยขาข้างหนึ่งและพายเรือด้วยขาอีกข้างหนึ่งซึ่งได้พันขาไว้กับไม้พายรูปแบบของการพายเรือด้วยเท้าอันเป็นเอกลักษณ์นี้ก็เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมเนื่องจากทะเลสาบอินเลปกคลุมไปด้วยต้นอ้อและต้นไม้ลอยน้ำหากนั่งพายเรือก็จะทำให้ยากต่อการมองเห็นทัศนวิสัยอย่างไรก็ตามรูปแบบของการพายเรือด้วยเท้านี้จะเห็นได้ในผู้ชายเท่านั้น 4. หมู่บ้านสวยเสมือนเมืองในจินตนาการเนเธอร์แลนด์กีทอร์ในประเทศเนเธอร์แลนด์เป็นหมู่บ้านแห่งสายน้ำที่เงียบสงบบ้านเรือนแต่ละหลังที่ตั้งอยู่ริมน้ำถูกออกแบบและตกแต่งให้เป็นกระท่อมสไตล์ยุโรปตะวันตกแต่ละหลังจะรายล้อมไปด้วยต้นไม้ดอกไม้บานสะพรั่งมีคูคลองเล็กๆลัดเลาะอยู่รอบหมู่บ้านเรียกได้ว่าเป็นหมู่บ้านกลางน้ำที่สวยงามแวดล้อมไปด้วยบรรยากาศที่ไร้มลพิษผู้คนที่นี่จะสัญจรกันทางเรือ
บ้านทุกหลังจึงมีเรือเป็นพาหนะประจำครัวเรือนคลองรอบๆหมู่บ้านจะมีสะพานไม้ทรงสูงกว่า180สะพานไว้สำหรับให้เรือลอดผ่านและใช้เป็นทางเชื่อมเพื่อใช้เป็นทางเดินติดต่อกันภายในหมู่บ้านซึ่งลำคลองเล็กๆที่รายล้อมรอบหมู่บ้านกีทอนนี้ในอดีตถูกขุดขึ้นมาเพื่อใช้ในการลำเลียงขนส่งถ่านหินเลน 5. เวนิสแห่งประเทศจีนเมืองคุนซานมณฑลเจียงซูเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านกลางน้ำโจจวงหรือที่รู้จักกันในนามหมู่บ้านโบราณโจจวงเป็นหมู่บ้านที่มีฉายาว่าเป็นเวนิสแห่งประเทศจีนและยังเป็นหนึ่งในเมืองมรดกโลกของจีนโจจวงนั้นเป็นหมู่บ้านกลางน้ำที่มีแม่น้ำหลายสายมาบรรจบกันเป็นลำคลองไหลจากตะวันตกสู่ตะวันออกและลำคลองจากทิศเหนือสู่ทิศใต้โดยคลองจะตัดแบ่งพื้นที่ในหมู่บ้านออกเป็นหลายแปลงภายในหมู่บ้านซึ่งมีพื้นที่ประมาณ200กว่าไร่นั้นเต็มไปด้วยกลิ่นอายบ้านในชนบทของจีนโบราณบ้านเรือนทรงจีนโบราณกว่า800หลังสร้างผสมผสานไว้ด้วยสถาปัตยกรรมสมัยราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิงมีอายุประมาณเกือบ900ปีมีสะพานโค้งข้ามลำคลองซึ่งสร้างจากหินโบราณสิ่งก่อสร้างทั้งหมดในหมู่บ้านโบราณกลางน้ำโจจวงแห่งนี้ได้ถูกอนุรักษ์ไว้ในสภาพเดิมเป็นอย่างดีจวบจนถึงปัจจุบัน 6. หมู่บ้านลอยน้ำที่ใหญ่ที่สุดในแอฟริกาเบนินหมู่บ้านกองวิเย่หรือที่รู้จักกันในชื่อเวนิสแห่งแอฟริกาตั้งอยู่ในทะเลสาบโนกุเอประเทศเบนินซึ่งอดีตนั้นเคยเป็นอาณานิคมฝรั่งเศสในภูมิภาคแอฟริกาตะวันตกหมู่บ้านขนาดใหญ่ปรากฏตัวขึ้นมากลางทะเลสาบที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่เกาะแต่เป็นชุมชนที่มีเอกลักษณ์ยาวนานมากว่า400ปีก่อตั้งโดยชนเผ่าโตฟินูซึ่งหนีจากการค้าทาสในศตวรรษที่18มาลงหลักปักฐานสร้างเมืองกลางทะเลสาบโดยเลือกสร้างบ้านยกสูงกลางน้ำเรือนไม้มีไม้ค้ำยันบ้านหลายร้อยหลังทำหน้าที่เป็นบ้านเป็นโบสถ์เป็นมัสยิดเป็นโรงเรียนเป็นร้านอาหารร้านขายของชำเป็นบาร์และโรงแรมที่พักมีการค้าขายกันในตลาดน้ำเรียกได้ว่าหมู่บ้านกองวิเย่นั้นเป็นหมู่บ้านกลางน้ำที่ใหญ่ที่สุดในแอฟริกาที่มีทุกสิ่งเฉกเช่นกับหมู่บ้านทั่วไป 7. หมู่บ้านต้นกกลอยน้ำเปรูตามแนวชายแดนโบลิเวียไม่ไกลจากเมืองปูโนประเทศเปรูในบริเวณทะเลสาบติติกากาซึ่งเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาใต้และเป็นทะเลสาบที่สูงที่สุดในโลกเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านต้นกกลอยน้ำซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของชนเผ่าอูรอสเผ่าที่เก่าแก่ที่สุดเผ่าหนึ่งของทวีปอเมริกาใต้ที่สร้างบ้านเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวโดยการเอาต้นโตโตราซึ่งเป็นต้นกกชนิดหนึ่งที่ขึ้นปกคลุมอยู่เป็นจำนวนมากในบริเวณพื้นที่ในเขตน้ำตื้นของทะเลสาบติติกากามาสร้างเป็นบ้านเป็นเกาะลอยน้ำโดยเริ่มจากการนำเอาดินเหนียวที่เกิดจากรากของต้นโตโตราที่ตายแล้วและตกลงไปทับถมอยู่ในก้อนดินเหนียวที่อยู่ใต้น้ำซึ่งเมื่อเกิดการทับถมกันเป็นเวลานานหลาย10ปีก็จะเกิดแก๊สและดันให้ก้อนดินเหนียวที่มีความหนาประมาณ 1.2 ถึง 2 เมตรลอยขึ้นมาสู่ผิวน้ำชาวอูรอสก็จะนำเอาแผ่นดินเหนียวนี้มาใช้ทำเป็นฐานในการสร้างเกาะแล้วนำต้นกกโตโตรามาสร้างเป็นบ้านเป็นพื้นบ้านโดยนำเอาต้นสดๆมาวางเรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆทับไว้บนฐานที่เป็นดินเหนียวและในทุกๆ3เดือนหรือเมื่อไหร่ที่พื้นเริ่มยุบเน่าเปื่อยจากการโดนน้ำก็จะมีการเติมต้นโตโตราสดเข้าไปแทนที่พื้นที่ในทะเลสาบติติกากาแห่งนี้จะเต็มไปด้วยเกาะบ้านต้นกกโตโตราน้อยใหญ่ลอยอยู่กว่า120เกาะซึ่งเกาะที่สร้างขนาดเล็กจะมีครอบครัวอาศัยอยู่ประมาณ 2-3 ครอบครัวส่วนเกาะที่มีขนาดใหญ่นั้นจะอยู่อาศัยได้ถึง 7-13 ครอบครัวและเกาะของครอบครัวใดได้รับการดูแลอย่างดีเกาะนั้นก็จะอยู่ได้ยาวนานถึง 25-30 ปีนอกจากนี้ในแต่ละจุดรอบๆเกาะที่ใช้เป็นที่อยู่อาศัยก็จะมีการสร้างเกาะแยกไว้สำหรับใช้เป็นห้องสุขาในส่วนของพลังงานไฟฟ้าก็จะใช้พลังงานโซลาร์เซลล์เป็นหลักครับและทั้งหมดนั้นก็คือบางส่วนของบ้านชุมชนลอยน้ำซึ่งจะสามารถพบเห็นได้ในหลายๆประเทศทั่วโลกครับ